วัสดีครับไปกันที่สนามบินบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้ลมค่อนข้างแรงครับตอนนี้เครื่องเริ่มมีปัญหาวอดแล้วก็ดับลงฉุกเฉินปลอดภัยครับต้องมารับนักบินนะครับเครื่องวอดดับฉุกเฉินลงฉุกเฉินนะครับที่กลางทุ่งนาเนาะปลอดภัยนักบินปลอดภัยครับลุด ลองเครื่อง VR นะครับวันนี้เซ็งเลยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราล่มบินบางปะกงด้วยนะครับขอบคุณครับเครื่องล่วงไปแล้วอาจารย์ลมแรงยังให้บิด